สวัสดีค่ะวันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลายเสือกันนะคะพร้อมแล้วมาดูส่วนผสมและลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะส่วนผสมของเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลายเสือของเราวันนี้นะคะอันดับแรกของแห้งทั้งหมดนะคะเราใส่ในชามผสมเข้าด้วยกันค่ะอันนี้จะมีแป้งเค้กนะคะผงฟูเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายส่วนที่1ค่ะของเหลวนะคะก็จะมีไข่แดงค่ะพี่ส้มใช้ไข่เบอร์1นะคะน้ำเป็นน้ำมะพร้าวนะคะหากใครไม่มีใช้น้ำเปล่าก็ได้ค่ะน้ำมันพืชนะคะวันนี้พี่ส้มใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะแล้วก็กลิ่นวานิลาส่วนที่3นะคะก็จะเป็นไข่ขาวค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายส่วนที่2ครีมออฟทาร์ท่าค่ะสำหรับเนื้อมะพร้าวอ่อนที่ใช้ในการแต่งหน้านะคะให้เราขูดให้สะอาดตอนขูดระวังด้วยนะคะอย่าให้ติดเปลือกเขานะคะของแห้งนะคะเราคนนะคะเข้ากันแบบนี้ไว้ก่อนจากนั้นเราทำเป็นบ่อนะคะหรือว่าเป็นหลุมตรงกลางไข่แดงนะคะจากนั้นเราใส่ของเหลวค่ะที่เราชั่งไว้แล้วลงไปเลยนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันเทส่วนผสมของไข่แดงนะคะลงไปในส่วนผสมของแป้งแบ่ง 3-4 รอบนะคะค่อยๆเทแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะจากนั้นเราตีไข่ขาวนะคะความเร็วปานกลางค่ะจนเขาขึ้นฟองนะคะค่อยๆใส่น้ำตาลทรายที่ผสมครีมออฟทาร์ท่าลงไปนะคะตีต่อความเร็วปานกลางจนกว่าเขาจะตั้งยอดนะคะมาเช็คไข่ขาวกันนะคะให้เขาตั้งยอดประมาณนี้นะคะแบ่งส่วนของไข่ขาวนะคะผสมในไข่แดงค่ะค่อยๆตะล่อมเบาๆมือนะคะจนเขาเข้ากันดีค่ะลักษณะเนื้อเค้กที่ได้ประมาณนี้นะคะใช้พายนะคะตะล่อมให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับพิมพ์ที่พี่ส้มใช้ในวันนี้นะคะพี่ส้มใช้เป็นฟอยล์ของ SS นะคะขนาด 4003 ค่ะตักขนมนะคะใส่ในพิมพ์ประมาณ13/4ของพิมพ์ค่ะถ้าชั่งน้ำหนักพี่ส้มจะชั่งประมาณถ้วยละ30 กรัมนะคะจากนั้นเราวางเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะลงไปเลยค่ะเตรียมนำไปเข้าอบกันนะคะอบไฟ170 องศานะคะไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมค่ะอบประมาณ25 นาทีนะคะขนมสุกแล้วนะคะเดี๋ยวนำเขาออกจากเตาได้เลยค่ะขนมนำออกจากเตานะคะให้กระแทกเขา2-3 หนนะคะเพื่อป้องกันการหดตัวค่ะและพักให้เย็นนะคะขนมเย็นดีแล้วเดี๋ยวเราจะมาแพ็คขนมกันนะคะปิดฝาธรรมดาได้เลยค่ะขนมอยู่นอกตู้เย็นค่ะแนะนำอยู่ได้ประมาณ1 วันนะคะในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ 3-5 วันขนมยังนุ่มเหมือนเดิมค่ะอันนี้เป็นขนมจัดเบรกนะคะลูกค้ารีเควสต์มาน้องๆลองไปทำดูนะคะสูตรนี้ไม่ยากแล้วก็อร่อยขายดีมีประจำร้านพี่ส้มเลยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปแพ็คขนมส่งงานลูกค้าก่อนนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ